หลังจากเราเรียนจบคอร์สเบสิกโปรแกรมมิ่งด้วย Scratch ไปแล้วเราเลยตัดสินใจลงแข่งในเกมแจมซึ่งเป็นการแข่งขันสร้างเกมที่จะมีการกำหนดธีมรวมทั้งระยะเวลาในการทำงานโดยวิดีโอนี้จะมาพูดถึงประสบการณ์การทำเกมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในเกมแจมเป็นครั้งแรกของเรากันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปอมเพจเก่านะคะเกมเจมแรกที่เราเข้าร่วมคือ Cozy Winter Jam 2025 ซึ่งธีมหลักคือฤดูหนาวและจะให้เวลาทำ3 วันเนื่องจากเกมแจมนี้มีธีมย่อยเป็น Metamorphosis ซึ่งหมายถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเราจึงตัดสินใจทำเกมที่ให้ผู้เล่นกดไปเรื่อยๆหรือ Clicker Game เพื่อปลูกดอกไม้ในเรือนกระจกซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากเมล็ดเล็กๆสู่ดอกไม้ที่เบ่งบานนะคะเริ่มแรกเลยเราอยากให้เกมมีดอกไม้ฤดูหนาว3อย่างได้แก่ Daffodil Pansy และ Primrose โดยผู้เล่นสามารถปลูกได้ใน6กระถางเมื่อจบวันเกมจะคำนวณว่าผู้เล่นรดน้ำเพียงพอไหมและดอกไม้จะเติบโตในวันรุ่งขึ้นนอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถใช้ปุ๋ยเพื่อให้ดอกไม้สวยกว่าเดิมรวมถึงขายในร้านค้าได้ด้วยนะคะตอนทำเกมแรกเราทำอาร์ตเวิร์กเสร็จสวยงามก่อนแล้วค่อยมาเขียนโค้ดที่หลังซึ่งกลายเป็นว่าเสียเวลามากคราวนี้เราจึงตัดสินใจเริ่มโปรแกรมจากดอกไม้ก่อนโดยเราทำอาร์ตเวิร์กแบบง่ายๆเพื่อที่จะทำบอกทดลองโค้ดก่อนว่าใช้ได้ไหมจากนั้นเราก็เริ่มโปรแกรมจากการกดปุ่มกระถางเพื่อโชว์กระถางและกดปุ่มเมล็ดเพื่อปลูกแต่เนื่องจากโปรแกรมจะเป็นการประสานงานกันระหว่างกระถางดอกไม้และเมาส์ที่ใช้กดเราจึงจำเป็นต้องบอร์ดแคสเพื่อส่งสัญญาณระหว่างสไปซ์แต่ละตัวให้ทำงานรวมทั้งการเช็คว่าเมาส์ที่กดอยู่ในสถานะอะไรเช่นถ้าปลูกต้นไม้เมาส์ที่กดกระถางต้องเป็นสถานะเมล็ดและถ้าจะรดน้ำดอกไม้เมาส์ที่กดดอกไม้ต้องเป็นสถานะบัวรดน้ำแต่เมื่อกดตัวเมาส์เองก็ต้องได้สัญญาณเปลี่ยนเป็นบัวรดน้ำในท่ารดน้ำด้วยนะคะเมื่อการปลูกและรดน้ำดอกไม้สำเร็จเราเลยพยายามทำกลางวันกลางคืนแต่ทำยังไงก็ไม่สามารถใช้การรดน้ำได้เราเลยล้มเลิกแผนนี้ไปและเปลี่ยนให้ผู้เล่นรดน้ำจนแถบเต็มเพื่อให้ดอกไม้โตแทนนะคะจากนั้นเราก็โปรแกรมการตัดดอกไม้ซึ่งจะตัดได้เฉพาะตอนดอกไม้บานเต็มที่และเมาส์มีสถานะกรรไกรเท่านั้นและจะมีท่าทางการตัดด้วยเช่นกันเมื่อทำโปรแกรมดอกไม้เสร็จเราก็ทำร้านค้าเพื่อขายดอกไม้และการตั้งเงื่อนไขให้เราสามารถกดปุ่มซื้อกระถางใหม่หรือเมล็ดดอกไม้ได้เมื่อเฉพาะเวลามีเงินมากพอเท่านั้นเมื่อสำเร็จแล้วเราต้องการจะทำกระถางถัดไปแต่เมื่อเรา copy โค้ดมาทั้งหมดจะมีปัญหาเพราะเราตั้ง variable สำหรับสไปทุกอันทำให้เวลารดน้ำดอกไม้1กระถางดอกไม้ทุกกระถางจะโตไปด้วยเราจึงต้องทำ variable แยกสำหรับกระถางและดอกไม้ในกระถางทีละใบรวมไปถึงแถบน้ำในการรดน้ำด้วยตอนนี้เราตัดสินใจทำแค่3กระถางและดอกเดฟเฟอร์ดิลอย่างเดียวซึ่งตอนหลังเราจะเปลี่ยนเป็นดอกแพนซี่แทนเพราะตอนนั้นเวลาเราเหลือน้อยแล้วเราจะเปลี่ยนการทำอาร์ตเวิร์กด้วยเราเลือกใช้พาเลตสีจากเว็บ Lospec เพื่อให้โทนสีเข้ากันทั้งเกมจากนั้นเราก็วาดรูปสไตล์ Pixel Art ใน Scratch เลยเราอยากให้ผู้เล่นสามารถปลูกเมล็ดหรือรดน้ำเหนือกระถางได้เราเลยทำฉากหลังให้เป็น transparent แต่พอเป็น transparent เมาส์ก็ไม่สามารถกดได้อยู่ดีเราเลยลองทำเป็นแนวกั้นขึ้นมาโดยเซตให้ผู้เล่นมองแทบไม่เห็นแต่เมาส์ยังสามารถกดได้แต่สุดท้ายเรามองว่ามันไม่ค่อยสวยเราเลยตัดสินใจให้ผู้เล่นรดน้ำบนดอกไม้ได้อย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้เราวาดรูปสไปร์หมดแล้วเราลองเล่นเกมดูโดยรวมเราก็วาดพอดูได้อยู่ถึงแม้แสงเงาจะผิดไปบ้างเพราะเราลองวาด Pixel Art เป็นครั้งแรกนะคะปัญหาถัดมาคือบางครั้งเราสามารถกดปุ่มซื้อเมล็ดได้ทั้งที่ไม่มีกระถางว่างหรือบางครั้งรดน้ำกระถาง1แต่กระถาง2ก็ขึ้นว่ารดน้ำด้วยเราลองแก้ทุกวิถีทางแล้วก็แก้ไม่ได้อันนี้ก็เลยเป็นบั๊กที่เราต้องปล่อยผ่านไปนะคะถึงตอนนี้เรามองว่าเกมมันแอบน่าเบื่อเพราะต้องกดเยอะไปหน่อยแต่ถึงจุดนั้นเราแก้อะไรไม่ทันแล้วเราก็ทำ Pixel Art ให้กับเมาส์ทำทูทอเรียลเพื่ออธิบายวิธีการเล่นและฉากหลังรวมทั้งโหลดเพลงลิขสิทธิ์ฟรีจากแบนด์ไคม์ของคุณวันแมนซิมโฟนีมาถึงจุดนี้เราเหลือเวลาก่อนส่งไม่ถึงชั่วโมงซึ่งทุกอย่างวุ่นวายมากเพราะเราต้องแปลงไฟล์ Scratch ให้เป็นไฟล์ HTML เพื่ออัปโหลดขึ้น itch.io เราไม่เคยทั้งแปลงไฟล์หรืออัปโหลดเกมเราจึงต้องรีบดูวิธีทำซึ่งตอนนั้นเราโลกมากจนไม่ได้อัดวิดีโอด้วยซ้ำสุดท้ายเราก็สามารถอัพเกมได้ก่อนหมดเวลาประมาณ10นาทีถ้าใครอยากลองเล่นก็กดเข้าไปเล่นในลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะโดยเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งในคอมและมือถือหลังจากเปิดโหวต1สัปดาห์เราสามารถคว้าอันดับ50ซึ่งก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่สำหรับการเข้าร่วมเกมแจมครั้งแรกในส่วนความสนุกเราได้อันดับ80ซึ่งเราก็ไม่แปลกใจเพราะเกมเพลย์มันค่อนข้างซ้ำๆแต่อย่างน้อยความสวยงามเราได้อันดับ25ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับการทำ Pixel Art ครั้งแรกนะคะสุดท้ายแล้วเราสนุกกับการสร้างเกมแต่ก็มองว่าเราสนุกกับการคิดสโคปเกมและการทำงานอาร์ตเวิร์กมากกว่าที่จะทำโค้ดหรือว่าแก้บั๊กต่างๆจากเกมนี้เราได้เรียนรู้อะไรมากมายจากประสบการณ์ในครั้งนี้
เราคิดว่าเราจัดการทำงานได้ดีขึ้นโดยเริ่มจากการทำเมคานิกของเกมก่อนที่จะทำอาร์ตเพื่อที่จะได้แก้ไขหรือเปลี่ยนแผนได้อย่างรวดเร็วสิ่งที่เราต้องปรับปรุงก็คือเราควรคิดสโคปเกมให้เรียบง่ายและเหมาะสมกับเวลาที่มีมากกว่านี้รวมถึงเราควรศึกษาวิธีอัปโหลดเกมให้เรียบร้อยก่อนหน้าจะได้ไม่หล่นลายแบบนี้นะคะขอบคุณสำหรับที่ชมวิดีโอในวันนี้เราหวังว่าเราจะมีโอกาสเข้าร่วมเกมแจมอีกในอนาคตและพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย